ทันโลกทันเทคเข้าสู่ช่วงที่2ของรายการครับทันโลกทันเทค ในขณะที่คนนี้นำเข้ารายการคนนี้ทำปากเคยมียำอะไรก็ไม่รู้ ล้อเลียนกันอยู่นะฮะแซวกันอยู่นะครับช่วงทันโลกทันเทคนะฮะน้องพีทเกริ่นเอาไว้แล้วว่าวันนี้จะพาไปดูเรื่องของโปรแกรมตัดต่อวิดีโอนะครับซึ่งก็คือสาขาหนึ่งของกราฟิกถูกไหมครับใช่ครับเรามีกราฟิกภาพนิ่งเรามีกราฟิก3 มิติเราก็ต้องเอาภาพมาเรียงกันซ้อนๆกันหลายๆภาพแล้วเล่นหลายๆภาพพร้อมๆกันกลายเป็นวิดีโอได้ใช่วิดีโอคือภาพนิ่งที่เกิน25ภาพต่อวินาทีใช่แล้วถ้าเราไม่ได้ถ่ายภาพหรือใช้กล้องวิดีโอถ่ายแล้วเราสร้างภาพกราฟิกขึ้นมาเรียงกันเป็นวิดีโอเราจะเรียกว่าอะไรครับแอนิเมชันโอ้ใช่ถูกไหมครับสมัยก่อนเนี่ยทำไมเขาถึงเรียกว่าตัดต่อรู้ไหมน้องพีทไม่รู้อ่ะเขาตัดแล้วไปต่อสมัยก่อนมันเป็นเทปแล้วเขาก็ตัดทีแล้วก็ต่อเวลาเราจะทำให้วิดีโอมันมาอยู่2เหตุการณ์มาอยู่ต่อกันได้เนี่ยมันต้องเอากรรไกรตัดแล้วก็เอา2ช่วงนี้มาต่อกันแล้วก็แปะเทปใส่ลงไปสมัยก่อนเขาเรียกตัดต่อเพราะมันคือการตัดแล้วต่อจริงๆก็คือเราอยากเอาตรงไหนมาต่อกับตรงไหนแล้วก็ตัดก่อนให้มันขาดออกจากกันแล้วเอามาต่อพอมาถึงยุคดิจิตอลจากตัดต่อเนี่ยเราก็เปลี่ยนเป็นคำว่า editing คือแก้ไขปรับเปลี่ยนมันเริ่มจากการเรียกวิธีการตัดต่อบนคอมพิวเตอร์เรียกว่า non linear linear แปลว่าอะไรlinear คือสมัยก่อนเนี่ยตอนเป็นเทปอะครับ linear แปลว่าเชิงเส้นเชิงเส้นสมัยก่อนเราทำงานอยู่บนเทปถ้าเราจะตัดต่อเราต้องตัดต่อจากส่วนแรกสุดไปส่วนสุดท้ายก็คือตั้งแต่ตอนต้นไปจนถึงตอนจบตัดตอนต้นแล้วก็ไปต่อมันต้องเรียงไปเรื่อยๆจนถึงตอนจบอย่างเงี้ยเขาเรียกว่าลีเนียร์คือเป็นเส้นเดียวเป็นในทิศทางเดียวแต่พอเราตัดต่อแบบคอมพิวเตอร์บนนอนลีเนียร์เนี่ยเราสามารถตัดตอนท้ายก่อนแล้วก็ตัดตอนต้นแล้วก็มาตัดตรงกลางย่นทั้งหมดเข้าหากันเจ๋งมันตัดตรงไหนก็ได้มันสามารถแก้ไขตรงไหนก็ได้ทำตรงนี้ก่อนก็ได้ว่างไงอยากทำตรงนี้เบื่อก็ไปทำตรงนู้นย่นกลับมาหากันได้มันแก้ไขได้หมดโดยที่ไม่ต้องไปยุ่งกับส่วนอื่นเลยแล้วก็ไม่มีส่วนใดเสียหายอย่างเงี้ยเขาเรียกว่า non linear ระบบตัดต่อ non linear ระบบแรกๆเลยที่พ่อรู้จักนะอาจจะไม่ใช่ระบบแรกของโลกนะครับเพราะว่าเราอาจจะไม่ค่อยคุ้นเคยกันนะครับระบบแรกๆที่รู้จักคือ Avid Composer ไม่คุ้นอีกแล้วAvid Composer นี่นะครับบริษัท Avid เนี่ยเป็นคนคิดค้นแล้วก็ใช้เครื่องคอมพิวเตอร์ของ Macintosh รุ่นที่แพงที่สุดเครื่องหนึ่งประมาณ 300,000 บาท Apple Macintosh Quadra 990เครื่องละ 300,000 กว่าบาทโอ้โหประกอบกับชุดฮาร์ดดิสก์ที่จะต้องใส่วิดีโอเป็นจำนวนมากกับชุดประมวลผลของ Pinnacle พี่มีตังค์เบ็ดเสร็จแล้วชุดตัดต่อ Avid Composer ชุดหนึ่งเท่าไหร่รู้ไหมครับ5 ล้าน5 ล้านบาทสมัยนั้นใครจะมีเงินลงทุนซื้อเครื่องตัดต่อในระดับ5 ล้านบาทได้นี่โอ้โหต้องมีทุนมหาศาลไม่ใช่พีแหละไม่ใช่พีแน่นอนใช่แล้วก็มาเปิดให้เช่าให้คนมาเช่าเนี่ยอย่างพ่อเนี่ยเช่าวีละแสนทำรายการอยู่ที่บริษัทใช่ไหมครับเราก็ไปเช่าเขาคิดชั่วโมงละเท่าไหร่รู้ไหมไม่รู้ชั่วโมงละ 1,000 บาทถ้าเกิดชั่วโมงละ500อ่ะถือว่าเวลาเสียเงินชั่วโมงละ 1,000 บาทเนี่ยเข้าไปเนี่ยไปนั่งเล่นไม่ได้เลยนะทุกวินาทีต้องคิดอยู่ตลอดเวลาเฮ้ยเดี๋ยวต้องเอานี้มาใส่นี่ต้องเอานี่มาทำอันนี้1 ชั่วโมงแล้วเสีย 1,000 บาทแล้วคือ 1,000 บาทไม่ได้ถูกเลยนะไม่ได้ถูกเราต้องทำงานแบบแข่งกับเวลามากๆนะฮะพอมาถึงยุคนึงเราก็สามารถซื้อเครื่องตัดต่อได้เองละเพราะว่าราคามันถูกลงใช่แค่ซื้อมือถือมาเครื่องนึง 5,000 จาก5 ล้านเหลือ 200,000 ก่อนเหลือ2การ์ดจอ Matrox กับโปรแกรม Speed Racer ไม่คุ้นใช้เงิน 200,000 บาทซื้อได้ละรายการทีวีรายการเล็กๆก็เริ่มเกิดตัดต่อเองไม่ต้องไปเช่าห้องเขาชั่วโมงละ1,000หลังจากยุคนั้นปุ๊บจาก 200,000 ลงมาอีกสเต็ปหนึ่ง Canopus EDS ซื้อการ์ดตัวเล็กๆมา 40,000 กว่าบาทกับซอฟต์แวร์แถมมาด้วยอยู่ในนั้นรวมเบ็ดเสร็จทั้งหมด 50,000 บาทใส่กับเครื่อง PC ได้ด้วยไม่ต้องเครื่อง Macintosh แล้วหลังจากนั้นก็ถึงยุคที่เราไม่ต้องใช้การ์ดใดๆแล้ว 30,000 บาทไม่ต้องถูกอีก หลังจากนั้นเราไม่ต้องใช้การ์ดใดๆแล้วแต่เราซื้อซอฟต์แวร์ Adobe Premiere 30,000 บาท 29,900 บาทจริง
ถูกเลยใกล้เคียงมาก 100 บาทดีใจด้วย คุณทายถูกสุ เย้ ดยอดมาก งั้นให้ดูเป๊ะสองรอบ แล้วก็ราคาถูกลงมาอีก ผ่านมาอีกยุคหนึ่ง 10,000 บาท ไม่ไฟนอลคัท อ๋อไฟนอลคัท ไฟนอลคัท 9,990 มันเหลือแบบ10 บาท สมมุติ จนถึงทุกวันนี้เหลือเท่าไหร่ครับ 235 บาท เหลือศูนย์ ทุกวันนี้เราสามารถตัดต่อวิดีโอบนโทรศัพท์มือถือได้นะค เอ รั อบ จริง ในรา ด้วย คา ทำไม ศูน ไม่ ย์ มี บาท แอปราคา0 บาทเพราะว่าใช้ฟรี ใช่ มีอะไรบ้างทุกวันนี้ แคปคัท แคปคัทนู่น ดังๆ ยอดนิยม เลย เลยสำหรับเด็กๆวัยรุ่นเลย แล้วก็มีแอปตัดต่อพ่อดีๆ แต่ ของ เสีย ข ตั อง ค์ พ่อที่พ่อใช้อยู่ อันนี้เสียตังค์อยู่มา600 กว่าบาทลูมาฟิวชั่น ลูมา คิดใน ลูมาฟิวชั่นตอนนี้มีบน Android แล้วด้วยนะ โอ้โหนะคน Android จะเสียเงิน อย่าซื้อเลยนะฮะมีแอปตัดต่อที่เขาก็พัฒนาไปเรื่อยๆ มีแบบใช้ AI ตัดต่อ พ่อวิดีโอช็อป วิดีโอช็อปนี่ใช้ AI ใช่ไหม ไม่คุณ ตัด พ่อ อัตโนมัติเลยไหม มันคือ Photoshop เหรอ แต่แพทเปลี่ยนจากโฟโต้ไปเป็นวิดีโอ เพราะว่า เหรอ ถ้าเกิดมันมีโฟโต้มันก็ต้องมีวิดีโอ นี่เคยเจอแอปตัดต่อที่เราไม่ต้องตัดเองไหมมันตัดให้เราอัตโนมัติเลย เคยเจอไหมควิกของ GoPro อ่ะมันควิกจริง ควิกจริง ๆ คือมีวิดีโอไฟล์อยู่ทั้งหมด 4-5 วิดีโอใช่ไหมฮะ เฮ้ เราเลือกปุ๊บโยนเข้าไปเลย อืม โยนเข้าไปเลย มันตัดใส่เพลงใส่ตัวหนังสือใส่ทุกสิ่งทุกอย่างเบ็ดเสร็จให้เราเลยควิกนี่เก่งมากนะครับ บน Android นี่ถ้าอีกตัวหนึ่งที่เก่งๆ ก็คือ KineMaster เก่งพอๆกับ ๆ Luma คัน Fusion มาสเตอร์คุณพ่อ เคยได้ บอก ยิ ให้ น แพทใช้ เห็นยูทูบเบอร์ใช้กันเยอะเลยใช่ไหมมีรูปตัว K อยู่มุมจอ ใช่ ค่ะ อ่า ซึ่งแพทไม่รู้มันจะตัดออกยังไง ใช่นะครับ แต่ถ้าเป็นบน iPhone เนี่ยมีของฟรีอีกตัวหนึ่งก็คือ iMovie ใช้ฟรีเลย ไม่ต้องไปดาวน์โหลดเลย บน Windows 11 บนเครื่องโน้ตบุ๊ก Windows เด็กๆอ่ะ พีทแพ ถ้า ท อัปเดตเวอร์ชันใหม่ล่าสุดของ Windows 11 ก็จะมีมีโปรแกรมตัดต่อวิดีโอ1 ตัวที่ฟรีเหมือนกัน ชื่อ โฟ ว่า โตกราฟ Clip Champ โอ้ไม่รู้จักอีกแล้ว Clip Champ ไม่ เป็น รู้จั สั ก ญลักษณ์ลูกลิงชิมแปนซี แล้วก็ตัดต่อวิดีโอได้ฟรี อ๋อ ที่ลิงมันกอด นี่คือโปรแกรมตัดต่อวิดีโอที่มาแนะนำกันวันนี้น้องๆหนูๆคนไหนอยากลองตัดต่อวิดีโอ เริ่มต้นจากควิกก่อนก็ได้ ลองให้เขาตัดอัตโนมัติโดยที่เราไม่ต้องทำแคปคัทก็มี Quick มี ซอฟต์แวร์ Android ที่ ไหม ตัดต่ออัตโนมัติได้ ใช่แค่ ควิก คัท อยู่บ มัน น ทำอะไร Android ยาก ก็ ไป มี หน่อย นะครับแคปคัทก็อยู่บน Android ก็มีทำเก่งๆทำดีๆทำเป็นอาชีพได้ เพราะว่าคนตัดต่อวิดีโอเนี่ยหายาก